สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ Veeam Backup ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Backup Virtualization ซึ่งโด่งดังและมีชื่อเสียงได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับตอนนี้ Veeam ออกมาประกาศนะครับว่า Veeam จะรองรับการสำรองข้อมูลของ Proxmox PVE Virtualization แล้วนะครับโหผมเห็นข่าวนี้แล้วผมก็โอ้โหน่าสนใจมากข่าวนี้ต้องเป็นข่าวที่ดีมากสำหรับพวกเรานะครับทำไมถึงเป็นข่าวดีนะครับก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสับสนวุ่นวายซึ่งเกิดขึ้นจากการที่Broadcom เนี่ยเขาไปซื้อ VMware นะครับพอเขาไปซื้อ VMware เสร็จปุ๊บเนี่ยรูปแบบของการเปลี่ยนไลเซนส์นะครับของ VMware มันก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมขายเป็น per CPU ก็ไม่มีขายแล้วนะครับก็ขายเป็นแบบ subscription base นะครับเป็นแบบ subscription base นะโดยคิดเป็น core แล้วก็มีเงื่อนไขอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับมินิมัมของเขาคือ16 core license นะ16 core license อะไรก็ตามที่มี CPU ที่พี่เคยบอกอะน้อยกว่า16มันคิดเป็น16หมดเลยแบบนี้หลายองค์กรก็นะครับก็จะโดนชาร์จค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ใช้ CPU ที่มีคอมันน้อยกว่า16คอไงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าองค์กรต่างๆก็ยังตัดสินใจใช้ VMware ต่อครับนะเพราะไม่มีทางเลือกนะครับคลิปนี้เนี่ยพอเราเห็นข่าวนี้ปุ๊บโอ้โหผมว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งซึ่งจะทำให้คนที่ไม่มีทางเลือกนอกจาก VMware ใช่ไหมนะครับก็ไม่รู้จะไปไหนก็อย่างน้อย Proxmox ก็เป็นทางเลือกที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขยายความในคลิปนี้ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีข้อดีหรือมันจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างนะครับยังไงพวกเราติดตามชมในคลิปนี้แหละนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับท่านไหนที่เห็นคลิปนี้นะครับแล้วเข้ามารับฟังนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ subscribe นะครับช่อง Tech Adopt อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเข้ามา subscribe ช่อง Tech Adopt ซึ่งเป็นช่อง IT ที่เอาประสบการณ์ความรู้รวมทั้งข่าวสารด้าน IT ซึ่งอะไรที่มีประโยชน์นะครับเราจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเหมาะสำหรับคนที่ทำงานด้าน IT เป็น IT System Engineer IT Manager จริงๆทุก IT เลย IT Support แม้กระทั่งฝั่ง DevOps ก็ยังหรือพวกเราทุกคนเลยนะครับก็ฟังแล้วก็จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับท่านไหนที่กด subscribe แล้วขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับและท่านไหนที่เห็นว่าความรู้ที่พี่เองเนี่ยเอามาฝากนะครับมีประโยชน์สามารถกดปุ่มจอยนะครับปุ่มจอยก็คือปุ่มที่เราจะสามารถเข้ามาสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้ผ่านทาง YouTube ก็คือการจอยเป็น Membership นะครับซึ่งเราจะมี3รูปแบบก็คือเหล่าแฟนพันธุ์แท้นะครับ50 บาทต่อเดือน Tech Adopt สาวก Tech Adopt 150 บาทต่อเดือนและก็สำหรับท่านไหนที่แบบโอ้โหคุณเยี่ยมมากนะครับผมอยากร่วมทำบุญไปกับคุณนะครับกด VVIP 750 บาทต่อเดือนให้กับทางช่อง Tech Adopt ได้เลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้เอาเวลาอันมีค่านะครับหรือประสบการณ์ที่มีแล้วเนี่ยเอามาบอกพวกเราทุกคนได้ประโยชน์กันทั่วหน้านะครับก็เป็นการสร้างสังคมเป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วนะไม่ใช่ว่ามาทำงานแล้วไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมคงไม่ใช่นะครับซึ่งพวกเราทุกคนทราบดีนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับผมเองเนี่ยได้รับอีเมลนะครับจาก Veeam ได้รับอีเมลจาก Veeam ในฐานะที่ไป subscribe นะครับ subscriber อีเมลนะครับแล้วก็แน่นอนเราเป็นพาร์ทเนอร์มีVeeam Portal นะครับก็ได้รับรวมทั้งผมก็เห็นประกาศจากหลายๆช่องด้าน IT บอกว่าโอ้นี่นะครับเป็นข่าวดีนะครับที่ Veeam Backup นะซึ่งเป็น Veeam Backup เนี่ยเขาได้เปลี่ยนชื่อ Product ของเขาเลยนะปัจจุบันเนี่ยเป็น Veeam ที่เป็น Data Platform Veeam Data Platform นะครับแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของ Veeam เองเนี่ยก็เยอะแยะมากมายมาให้แบบยอดเยี่ยมมาก
นะครับเดิมที Veeam เองเนี่ยแบ็กอัพอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งแบ็กอัพ virtualization VMware อันที่สอง Backup Virtualization ที่เป็น Microsoft Hyper-V อันที่สามก็คือ Backup Nutanix นะครับซึ่ง Virtualization Platform ที่ Veeam รองรับและสามารถ Backup โดยใช้เทคโนโลยี Veeam ไป Integrated แล้วก็สามารถเอามาจัดการผ่าน Veeam Backup Policy เนี่ยนะครับ Virtualization มีอยู่3แบรนด์3ค่ายนะครับส่วนนอกจากนั้นก็จะเป็นการ Backup อย่างเช่น Backup On-Prem ก็คือเอาเอเจนต์ไปลงใช่ไหมครับนะครับ On-Prem ในที่นี้อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Physical อีกแบบหนึ่งก็คือการ Backup คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของผู้บริหารเป็นต้นนะครับ Veeam ก็จะรองรับการ Backup จากคอมพิวเตอร์เหล่านั้นเข้ามาที่ Portal แล้วก็จัดการ Policy อะไรต่างๆได้เลยนะครับอันนี้รองรับนอกนั้นยังมีอื่นๆแต่นะอย่างเช่นพวก Office 365อะไรต่างๆเขาก็มีรูปแบบของการ Backup อยู่นะครับแต่อันนั้นก็ยังเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับแต่ที่นี่ที่ผมตื่นเต้นก็คือว่าต้องเข้าใจครับว่าในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย virtualization ที่อยู่ในตลาดโดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับไม่ใช่โดยเฉพาะในเมืองไทยสิเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเราดูนะครับที่ต่างประเทศเองเนี่ยมันก็เหมือนตลาดบ้านเรานั่นแหละ virtualization อันโด่งดังที่ใช้งานกันในธุรกิจก็มี VMware หรือ Nutanix นะครับหรืออาจจะไปแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในตลาดอย่างเช่นผมจำยี่ห้อไม่ได้แฮะนึกชื่อออกละแซงฟอร์บางท่านอาจจะคุ้นเคยกับแซงฟอร์นะครับซึ่งแซงฟอร์ผมเองไม่ได้จับนะแต่เท่าที่ไปอ่านดูคร่าวๆมันก็เป็นลักษณะของคอนเซปต์คือเขาพัฒนา virtualization เทคโนโลยีบนพื้นฐานของ Linux นะครับบน Linux แต่ผมเองไม่ได้จับนะดังนั้นเรื่องแบ็กอัพเองต่างๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีของเขาเองหรือเปล่าพอดีอาจจะไม่ได้deliver solution ลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะ deliver solution หลักๆนะครับที่มันอยู่ในตลาดนะซึ่งหลักๆที่ผม deliver จริงๆก็เป็นค่าย VMware และค่าย Nutanix นะก็พอเห็นข่าวนี้ก็ดีนะเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยได้ทำคลิปพ็อกม็อกเยอะมากแล้วก็มีลูกค้าที่ผมได้คอนซัลท์นะครับมีการใช้พ็อกม็อกอยู่นะแต่ปัญหาที่ผ่านมาก็คือพ็อกม็อกเองเวลาจะแบ็กอัพเนี่ยถ้าจะใช้ Veeam มันทำได้เพียงแค่เอาเอเจนต์ของ Veeam ไปลงใน virtual guest นะครับเอาพ็อกม็อกไปลงเสมือนกับว่า virtual guest นั้นเนี่ยมันเป็น on-prem นะครับแล้วก็สามารถแบ็กอัพได้นะครับตั้งแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้คุยในเลเยอร์ของ hypervisor เหมือนกับที่เราแบ็กอัพ VMware Hyper-V หรือ Nutanix ซึ่งเหล่านี้คือ Veeam เองเนี่ยมันไปคุยกับทาง Virtualize ได้เลยนะครับสั่งให้ snapshot สั่งให้อะไรต่างๆเนี่ยมันทำในเลเยอร์ hypervisor พวกเราเข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้าทำแบบว่าเอา Veeam ไป apply แล้ว backup ในProxmox เองเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการ backup แบบ on-prem เอา agent ไปลงนะครับถ้ากรณีที่มันเป็น Linux มันก็จะลำบากหน่อยเข้าใจเนาะเพราะต้องเอา agent ไปลงนั่นนี่มันจะวุ่นวายยุ่งยากมากนะครับมันไม่สะดวกนะครับแต่ถ้าจะหันไปใช้Veeam ไม่ใช่ Veeam สิ Proxmox นี่จริงๆมันเป็น Enterprise มันมี Proxmox Backup อยู่นะครับมันมี Proxmox Backup อยู่ซึ่งแน่นอนว่า Proxmox Backup เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับก็ต้องบอกว่า Proxmox Backup เนี่ยไม่ธรรมดาซึ่งมันสามารถที่จะทำงาน Integrated กับ Proxmox ได้เลยแต่แน่นอนว่ามันเป็น tool ที่พวกเราอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าเป็นบอกว่าเป็น Veeam เนี่ยมันคือ tool ที่คุ้นเคยถูกไหมครับทักษะในการที่จะใช้งาน Veeam ก็จะทำให้เราสามารถ switching ไปใช้ Veeam กับ Proxmox ได้ง่ายนะทีนี้ประเด็นที่ผมจะเล่ามากนะครับแตกต่างจากข้อมูลนะครับที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือในแง่
ของคุณประโยชน์ที่การที่ Veeam เองเนี่ยนะครับเปิดกว้างรับฟังข้อคิดเห็นของผู้บริโภคนะครับทำให้ Veeam ตัดสินใจนะครับเนี่ยเพิ่ม Product นี้ขึ้นมานะครับ Veeam เองเนี่ยต้องขอบคุณ Veeam นะครับว่า Veeam เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจเห็นใจและรับฟังความต้องการของ User ของผู้ใช้หรือลูกค้าของเขานะครับในวันนี้ลูกค้าของเขาเองเนี่ยเจอปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันส่งผลกระทบกับไลเซนส์แบบที่1อันที่2ก็คือVMware เองเนี่ยนะครับพอเขามีการ transition ไปอยู่ภายใต้ .com แล้วมันมีหลายๆอย่างที่มัน1มันไม่เคลียร์2มันช้านะครับรวมทั้งความไม่แน่ไม่นอนหลายอย่างมันมีความเกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็เห็นนะยกตัวอย่างเช่น OEM license มันกระทบกันแบบมหึมามากคำว่า OEM อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น HPE Dell Lenovo หรือแบรนด์อื่นๆที่ integrated เอา VMware ไป OEM ในผลิตภัณฑ์ของเขายกตัวอย่างเช่นนะครับเราซื้อเซิร์ฟเวอร์แล้วเราซื้อ VMware license เนี่ยผ่านแบรนด์นั้นๆแบรนด์นั้นๆจะเป็นคนซัพพอร์ตด้านเทคนิคถูกไหม Product ที่มันมีผลเด่นชัดแล้วเห็นผลกระทบอย่างมากนั่นก็คือ VxRail ของ Dell มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น VxRail ถูกไหมครับซึ่งโซลูชันของ Dell เนี่ยมันอยู่บนฮาร์ดแวร์ Dell บวกกับ VMware License ซึ่งเป็น OEM ใช่ไหมครับซึ่ง License ที่มันเป็นตระกูลที่มันทำในแง่ของ Distributed Storage หรือ vSAN นะครับพวกเนี้ยนะครับฟีเจอร์เหล่านี้มันก็เป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างสูงและราคามันก็สูงอยู่แล้วนะครับดังนั้นพอถูกตัดเดลก็เหมือนกับโซลูชันของตัวเองไม่เวิร์กแล้วนะครับก็ไม่มีไฮเปอร์คอนเวิร์ตมาสู้กับเขาละหรือลำบากแล้วนะครับนูทนิกก็อาจจะยิ้มอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยต่อให้มันเหมือนเดิมเองเนี่ยนะครับลูกค้าเองจะลงทุน virtualization ในยุคนี้เองเนี่ยก็คิดเหมือนกันว่าอันไหนคุ้มค่าอันไหนเวิร์กอันไหนดีถูกไหมครับแล้วพอยิ่งเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับกระทบกับหลายๆค่ายเลยนะครับลูกค้าอยากจะได้แบรนด์นี้ลึกตาแทบประเด็นก็ไม่ได้เพราะว่ามันติดเรื่องไลเซนส์ของ VMware มันก็ป่วนไปหมดเลยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องยอมรับนะครับและทีนี้เนี่ยถ้าในแง่ของการใช้งานของ Proxmox reliability หรือความสามารถของ Proxmox ผมเองเนี่ยนะครับดู Proxmox มา3 ปีละ4 ปีนี้นะก็ต้องบอกว่า Proxmox PVE นะครับเองเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู Proxmox อีกสักนิดนึง Proxmox นะจริงๆ Search Proxmox นี่จะขึ้นวิดีโอของผมเห็นไหมฮะเรามีคลิปใน YouTube ตั้งแต่ปี65แล้วนะจริงๆมีหลายคลิปด้วยนะพวกเราสามารถไปตามดูได้นะครับผมจะลงรายละเอียดนิดนึงครับว่า Proxmox Backup เนี่ยนะครับตั้งแต่เวอร์ชัน6นะครับพัฒนามาอย่างรวดเร็วเป็นเวอร์ชัน7เวอร์ชัน8ขึ้นมาแล้วละ reliability ฟีเจอร์ต่างๆที่มานะครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเดิมทีเนี่ยบางอย่างจะต้องใช้คอมมานด์ในการที่จะคอนฟิกแต่ในเวอร์ชัน8หรือเวอร์ชันใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยแทบไม่ต้องไปแตะเลยนะครับแต่การแตะอะไรนะคอมมานด์ของ Proxmox เองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากซับซ้อนเลยเพราะว่าคู่มือหรือ Tech Support ของเขาที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Proxmox เองเนี่ยก็โคตรดีเลยเป็นสื่อการสอนหรือการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนดีนะครับยิ่งเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยกราฟิก User Interface ของ Proxmox เองเนี่ยโคตรดีมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่า Proxmox เองเนี่ยมันจะมีการนิยมเพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากอย่างนี้ครับถ้าพวกเราเปิดใจและยิ่งมันมีการที่ Veeam เองนะบอกว่าเอ้ยฉันมี Veeam สำหรับ Backup Proxmox นะครับยิ่งจะทำให้สาวกของ Proxmox เองเนี่ยโอ้โหดีดาเลยนะครับดีดาเลยและผมอยากจะมาทำให้พวกท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับเห็นทางสว่างทางเลือกสว่างเพิ่มเติมนั่นก็คืออะไรรู้ไหมฮะ Proxmox เองเป็น tools ที่สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยคุณเพียงแค่จริงๆเนี่ยเขาก็มีคอร์สเรียนนะครับมีคอร์สเทรนนิ่งเนี่ยคุณสามารถไปเลือกซื้อคอร์สเทรนนิ่งได้และคุณสามารถซื้อ Enterprise Support ได้คุณมาดูฟีเจอร์ของเขาเยอะแยะมากมายฟีเจอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเจ๋งกว่า VMware ด้วยซ้ำไปนะครับเจ๋งกว่า Nutanix ไหมเจ๋งกว่าด้วยซ้ำไปในความคิดของผมนะครับถ้าไปบอกแบรนด์เหล่านั้นก็อาจจะมาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ผมดีกว่านั้นแต่ในมุมหนึ่งมันมีมุมมองที่เจ๋งกว่าในฐานะที่ผมเป็น1 implementer ก็เป็น2 solution deliver ก็เป็น3 consult เราเห็นหลากหลายแบรนด์นะครับเราเห็นหลากหลายแบรนด์มาแล้วนะครับ Proxmox สามารถฟรีตั้งแต่คุณดาวน์โหลดไปเลยไปใช้งานเริ่มต้น stand alone 1 เครื่องคุณสามารถลุยได้เลยเริ่มต้น1 เครื่องลุยได้เลยคุณก็ดีไซน์ดีๆแต่งานดีไซน์ก็เป็นงานสำคัญซึ่งอย่างพี่รักอยู่ดูแลระบบพวกนี้พี่รักก็สำคัญมันอยู่ที่ดีไซน์ไม่ใช่ว่าเอาเซิร์ฟเวอร์ไปรันแล้วแบบไม่ได้ดูว่าเซิร์ฟเวอร์เองมันต้องออกแบบยังไงทรัพยากรต้องยังไงดิสต้องเป็นยังไงแล้วโซลูชันที่จะไปเป็นแบบไหนเพราะว่าProxmoxเองมีหลายรูปแบบในการ deployment หรือ implementation ไงเข้าใจใช่ไหมทีนี้มันดีตรงที่ว่า Proxmox เองเนี่ยเป็นเวอร์ชันเป็น Enterprise ตั้งแต่ติดตั้งเลยมันไม่ได้มีไลเซนส์นะว่า Standard Enterprise Standalone เข้าใจใช่ไหม Proxmox คือ Enterprise ตั้งแต่โหนดที่1ไลเซนส์เปิดใช้งานเป็น Enterprise ทันทีแต่อาจจะมีข้อจำกัดบ้างในแง่ของ Support Enterprise Support เนี่ยถ้าคุณต้องการนะครับ Enterprise Support เนี่ยคุณซื้อเพิ่มได้เนี่ยคุณซื้อเพิ่มได้เขามี Support ให้เลือกสมมติว่าคุณเลือกSubscription เนี่ยเขามีนะครับผมเองก็เคยขายให้ลูกค้าผมนะครับเขาก็จะมีเป็น per CPU หมายความว่าไม่ซื้อก็ได้นะครับไม่ซื้อก็ได้แต่ถ้าคุณต้องการนี่ฮะ Access Enterprise Repository นะครับคุณสามารถซื้อได้น่าจะเป็น110 ยูโรไม่ได้แพงนะผมจำค่าเท่าไหร่ไม่ได้พวกเราไปแปลงเองแล้วกันนะครับ110 ยูโร1 ยูโรก็น่าจะ40 บาทหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ไม่แพงนะครับแต่มันคิดเป็น per CPU เห็นไหมพวกเราเห็นไหมต่อปี and CPU socket นะครับดังนั้นเวลานับมันนับ socket นะครับถ้าคุณอยากจะได้ Enterprise Repository ซึ่งมันเป็น Commercial ที่เขามีการอัปเดตแพทนั่นนี่ต่างๆที่ถูกเทคแคร์โดย Proxmox เลยนี่เริ่มต้นที่110ถ้ามากกว่านั้นเขาก็จะมีเพิ่มมากขึ้นแต่เขาก็จะมีนะครับเบสก็คือ Community แล้วก็เพิ่มขึ้นมาที่ Access โทษทีไอ้พวกนี้จะคล้ายๆกันเห็นไหมฮะคล้ายๆกันเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมอย่างเช่น Support via Customer Portal อันนี้ Community Support อันนี้ต้องเข้าไปที่ Community Support แต่อันนี้เริ่มเป็นลูกค้า VIP เขาจะมี Support Customer เป็น Customer Portal นะครับ3 Support Ticket ต่อปีเปิดเคสนั่นแหละนะครับ Response Time 1 Business Day เนี่ยถ้าแพงขึ้นก็จะมากขึ้นนะครับจากประสบการณ์ที่พี่รักใช้งานรวมทั้งไป deploy ให้ลูกค้าเราใช้แบบนี้เป็นตัวตั้งต้นเพื่อที่จะเอา Access Enterprise Repository มันเหมือนกับ Repository ที่นะครับที่แข็งแกร่งกว่าที่เป็นทางการกว่านะครับแล้วก็เป็น Stable Version กว่า Community ในคนที่ใช้นะแต่ผมก็มีลูกค้าที่ใช้งาน Proxmox ไม่ได้ซื้อ Subscription เหล่านี้ไม่ได้ซื้อ
นะครับพอไม่ได้ซื้อก็ใช้อัปเดตที่เป็นตัวมาตรฐานที่เขาให้ใช้ซึ่งเปิดใช้งานฟีเจอร์อะไรได้บ้างก็ต้องบอกว่าเนี่ยฟีเจอร์ของ Proxmox นี่นะครับทำไมผมไม่มาซูมอินว่าเอ้ยแล้ววีมประกาศว่ายังไงอันนี้ขอเอาไว้สุดท้ายเพราะว่าอันนั้นถ้าเขาประกาศว่ามันเวิร์กมันใช้งานได้มันนั่นนี่มันก็แค่วันเวลาที่ลอนช์เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันนะครับก็ฟีเจอร์ของ Proxmox PPE ที่พี่รักบอกว่ามันจะกลายเป็นที่นิยมเพราะว่ารูปแบบการคิดไลเซนส์มันฟรีตั้งแต่ตอนแรกดังนั้นใครก็ตามที่มีความรู้ความสามารถหน่อยนะครับจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องอาศัย SI หรือ Service Solution Provider ท่านไหนเข้าไปช่วยนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่ามันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวเพราะมันต้องมีความเชี่ยวชาญการติดตั้งหรือการเซตอัพมันเป็นเรื่องที่อาจจะมองว่าเป็นเรื่องใครๆก็ทำได้แต่มันไม่ใช่เรื่องเซตอัพมันเป็นเรื่องที่จะต้องเข้าใจและดีไซน์แล้วก็ implement นะครับและที่สำคัญก็คือมันอาจจะมีรูปแบบการ migration นะครับซึ่งเดี๋ยวผมเองคงได้ทำคลิปหรือทดลองใน lab เพราะว่าที่ White Solution and Consulting เองเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทด้าน Solution Provider ที่เชียงใหม่ Service Provider ที่เชียงใหม่หรือเราเป็น SI เนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทของพี่ละเองเนี่ยเราก็จะทดลอง lab ตรงนี้เพราะว่านี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่จะช่วยลูกค้าลดคอสอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนนะดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องเซตอัพละมันเป็นเรื่องที่ถ้าจะใช้มันต้องดีไซน์นะครับ virtualization เทคโนโลยีแน่นอนมีสามารถทำ clustering ได้ทำ HA ได้ทำ live migration ได้ทำได้เนี่ย clustering HA ทำได้นะครับมีหน้าจอเรื่องของการจัดการ management ต่างๆง่ายเป็นเว็บเบสใช้ command line ได้มีแอปพลิเคชันสามารถ integrated กับ Proxmox ได้นะครับมี Proxmox Mobile Access แต่นี้ผมไม่เคยใช้นะอะไรที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นมันแค่มีนะครับถ้ามันใช้ง่ายก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เราไม่จำเป็นที่ต้องทำให้ตัวเองลำบากนะครับcommand line ก็ได้ clustering นะครับ cluster นะครับ Proxmox เองสามารถทำ cluster ได้1เลยนะครับก็คือ cluster แบบที่แต่ละโหนดเองเนี่ยมีดิสของตัวเองแล้วทำ ZFS storage แล้วทำ replication กันทำได้ถ้าเกิดโหนดใดโหนดหนึ่งตาย HA ก็สามารถทำงานได้ก็ต้องเป็นเรื่องของการ implementation ทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่า Proxmox เนี่ยมันรองรับ SCI นะครับมันรองรับ SCI ก็คือ scale out ถ้า cluster แบบแรกที่ผมพูดถึงก็คือมันเป็นแบบจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ scale up นะครับเพิ่มแรมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณมี share storage แบบ storage ที่เป็น SAN มันก็ทำได้เป็นแบบ HA เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าไม่มีถามว่าทำได้ยังไงก็มันอาจจะไม่ใช่ storage ที่เป็น iSCSI แต่อาจจะเป็น NFS สามารถมี share pool ตรงกลางของ storage ที่ mount แบบ NFS เข้ามาได้เป็น share repository และเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำ cluster ได้เลยก็เป็นแบบคล้ายๆของ VMware ที่มี SAN เช่นเดียวกันทำอย่างนั้นได้นะครับแต่มันไม่รองรับ iSCSI เท่านั้นเองนะครับที่จะเอามาเป็นพูตรงกลางแล้วนะครับแต่คุณต้องเมาส์แบบไหนมาเมาส์แบบ NFS มานะครับถ้าคุณมี standalone disk 3 โหนดนะครับคุณก็อาศัย ZFS replication แทนก็ทำได้เหมือนกันลองทำมาแล้วก็เวิร์กอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับ budgeting แหละอันนี้ถึงบอกว่ามันอยู่ที่การดีไซน์ผู้รู้ผู้เข้าใจก็จะดีไซน์ให้มันใช้งานได้นะครับดังนั้นมันมีหลากหลายการ adoption ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าโซลูชันนั้นเนี่ยเรามีงบประมาณหรืออะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับอย่างพี่รักเองทำให้ลูกค้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยเรามีเท่านี้ก่อนโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรทำได้หรือไม่นะครับก็ต้องดูนะครับกะว่าจะพูดแป๊บเดียวเลยมา20 กว่านาทีแล้วต่อนะนิดนึงดังนั้นเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆนะครับของProxmox เองเนี่ยมันเป็น Enterprise ตั้งแต่ใช้ฟรีไม่จ่ายค่าไลเซนส์สักบาทคุณก็ได้ใช้10 storage แล้วครับเนี่ยคุณก็ได้ใช้10แล้วเห็นไหมมีแบ็กอัพให้ด้วยนะครับมีแบ็กอัพในตัวก็มีแบ็กอัพฟีเจอร์ให้เลยนะครับบน VMware มีไหมมันไม่มีนะตัวฟรีVMware
ผมใช้มาผมก็ถามว่าถ้ามันมีฟรีจริงให้ลูกค้าใช้ไหมก็ไม่ต้องใช้มันไม่เวิร์กนะครับProxmoxมีแบ็กอัพให้เลยฟรีแบ็กอัพในที่นี้คือสามารถคลิกแบ็กอัพแหละแต่พอแบ็กอัพเนี่ยคุณสามารถ mouse NFS storage หรือ iSCSI จากที่อื่นเข้ามาเป็นถัง repository ของ Proxmox ทำได้เหมือนกัน restore เนี่ยอยู่ในตัวเลยนะครับอยู่ในตัวเลยอันนี้ก็สะดวกมากเอาห้องจริงไม่ต้องซื้อ Veeam ก็ยังได้แต่พอมันมี Veeam มันเจ๋งกว่า Veeam เป็น tool ที่แบ็กอัพแล้วเวลากู้คืนต้องเข้าใจว่าตอนแบ็กอัพมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันแบ็กอัพแล้วมัน snapshot เสร็จปุ๊บนะครับหลังจากนั้นมันก็ incremental forever ถูกไหมนะครับซึ่งถ้าคุณจะ full ผ่าน tool อย่าง Proxmox backup เนี่ยพอดีพี่รักอาจจะไม่ได้ไปลงรายละเอียด Proxmox backup แต่แน่นอนว่า Veeam มันมีความสามารถที่เรียกว่า synthetic full synthetic full หมายความว่าเวลาเรา backup เนี่ยมันจะมี full ครั้งแรกเสมอใช่ไหมพอ full หลังจากนั้นมันจะเป็น incremental forever ถูกปะนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและเสร็จปุ๊บมันจะทำการ synthetic full นะครับ full เนี่ยมันจำเป็นเพราะถ้าไม่มี full มันจะ restore ไม่ได้คำว่า synthetic full คือมันจะทำการยุบรวม full เดิมกับ incremental ที่มันมีส่วนต่างยุบปุ๊บมันจะกลายเป็น full ใหม่โดยไม่ไปกวน production เห็นไหมนี่คือเจ๋งแล้วที่สำคัญคือท่าในการ restore ท่าหรือรูปแบบในการกู้คืนมันกู้คืนได้หลากหลายรูปแบบมากซึ่งไอ้แบบนี้แหละมันคือข้อได้เปรียบซึ่ง Veeam มันเจ๋งมันเก่งนะครับผมก็จะบอกว่าผม prefer Veeam มากๆนะครับแต่มีอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมีข่าวดีที่จะออกมาแล้วบอกว่ารองรับProxmoxนะครับก็คือ Nagivo นะ Nagivo ก็น่าสนใจเพราะ Nagivo ถ้าพูดถึง License แล้วเนี่ยเขาดีกว่า Veeam แต่ฟีเจอร์หน้าตาต่างๆพวกเราอาจจะชอบไหมมีโอกาสผมจะเอามาฝากครับอันนี้เดี๋ยวขอติดตามข่าวก่อนนะขอติดตามข่าวว่าเขาลอนช์อะไรต่างๆวันไหนนะดังนั้นข่าวที่มันน่าตื่นเต้นก็คือข้อที่หนึ่งเลยProxmoxมันเป็น Enterprise โคตรๆแล้วมันดีสุดๆนะครับที่พวกเราจะใช้งานยังไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เลยยังไม่ต้องจ่ายค่าซัพพอร์ตเลยด้วยซ้ำแต่โจทย์ความท้าทายคือคุณเข้าใจมันหรือเปล่าล่ะในการที่จะ transition จากระบบเดิมที่คุณมีมาสู่ Proxmox แล้วมันดีไซน์ยังไงวะมันถึงจะ match กับ production workload ของบริษัทเราองค์กรเราถูกไหมอันนี้เป็นเรื่องท้าทายนะครับProxmoxมันฟรี Enterprise มันโคตรดีใช่มันโคตรเจ๋งแต่โจทย์ท้าทายของเราคือแล้ว how to design how to migration นะครับ how to manage how to fix problem หลังจากที่ย้ายมามากกว่าเรื่องพวกนั้นก็ปล่อยให้เป็นผู้เชี่ยวชาญไปจะดีที่สุดครับอย่างที่รักทำเนี่ยก็นะครับองค์กรไหนจะทำจริงๆปรึกษาหารือกันหลังบ้านหลังไมค์ได้นะครับติดต่อได้นะครับอาจจะเสนอเซอร์วิสในแง่ของการคอนซัลท์ไปก่อนที่จะบอกว่าดีไซน์อะไรยังไงต่างๆนะครับถ้าใช้บริการเซอร์วิสนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ว่าคุณควรจะทำยังไงเวิร์กโหลดคุณยังไงวิเคราะห์ไอ้ข้อมูลเวิร์กโหลดที่คุณมีแล้วก็ดีไซน์ให้ได้เอาพูดแบบดีไซน์ส่วนจะ implement อะไรในอนาคตก็ค่อยว่ากันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่อย่างผมทำที่เชียงใหม่ก็มีบริการเหล่านี้นะครับนะก็เข้าไป inspection ช่วยดีไซน์ให้ช่วยทำให้ในกรณีต่างๆของลูกค้ารายนั้นนะครับก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าหลายๆเคสเนี่ยมันเป็นงานที่ยากแล้วเสร็จปุ๊บหลายๆงานที่ผมทำกลายเป็นว่าเอาไอเดียเราไปแล้วเสร็จปุ๊บไม่เวิร์กนะครับไม่มาสนใจเราแล้วหลังจากเอาไอเดียไปผมว่ามันไม่ยุติธรรมแล้วก็ผมเองก็เปลี่ยนผ่านบริการอย่างนี้มาเป็นเซอร์วิสในการ inspect เช็คดีไซน์แล้วก็นี่ครับออกมาเป็นโซลูชันให้นะครับรับรองว่าเอาโซลูชันนี้คุณมีคำถามอะไรหลังจากที่ซื้อบริการใช้บริการแล้วเนี่ยนะครับด้านนี้คุณก็ถามซัดเต็มที่แล้วก็มีเวลาทำงานให้เต็มที่ได้เอาพุทสุดท้ายคุณก็จะได้เอาพุทในการที่จะเป็นบอมโซลูชันต่างๆไปหาใครก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณไว้วางใจแล้วให้ทำแต่นั้นก็แล้วแต่ถ้าซื้อเราก็อาจจะหักลบกบกันจากค่าโซลูชันไปได้นะครับโซลูชันไปได้นะอันนี้พูดถึงเรื่องของ Proxmox นะ Proxmox ว่ามันดียังไงทีนี้กลับมานะครับว่าในเมื่อมันเป็น Enterprise ตั้งแต่เกิดแล้วก็ฟีเจอร์มันครบอยู่แล้วมันมีแบ็กอัพอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมได้เรียนได้แจ้งครับว่า Veeam
Veeam เองเนี่ยก็เป็น tools ขั้นเทพนะครับ Veeam ก็ประกาศออกมาว่า Veeam extends data freedom for customer with support for Proxmox VE virtualized environment นะครับข่าวที่ Veeam ออกมาเนี่ยนะเขาจะเปิดตัวเคสนี้เป็นโชว์เคสนะไปลงทะเบียนได้ผมลงไปแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับที่ Seattle นะครับวันที่14อ้าวผ่านมาแล้วครับพวกเรา ผ่านมาแล้วข่าวแล้วหลายๆสำนักอาจจะออกไปแล้วแต่ว่าพี่รักเองเอามาคุยในอีกมุมหนึ่งถึงบอกว่าไม่ได้มาลงรายละเอียดว่า Veeam เขาอะไรยังไงแต่เขามีอีเวนต์มาแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีดูย้อนหลังได้นะครับเป็นวิดีโอเรคคอร์ดที่ Veeam ทำไว้นะครับเขามีงานที่ชื่อว่า Veeam on นะครับ2024นี่นะครับในวันที่14เดือนพฤษภาคม2024นี้แล้วเรียบร้อยที่ Seattle นะครับซึ่งเขาก็มีโชว์เคสนะครับเขามีโชว์เคสนะครับโดยรวมๆเองเนี่ย Veeam เขาบอกว่าเขารับฟังการร้องขอจากลูกค้าจำนวนมากที่บอกว่าทำมาเถอะ Veeam ทำ Veeam สำหรับ Backup Proxmox เถอะนะครับเนี่ยนี่นะถ้าอ่านในเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ as we continue advocate for data freedom and choice for our นี่ครับ400,000 กว่า5ลูกค้า 450,000 ลูกค้านะครับ backup for Proxmox provided แสดงว่าทั่วโลกเนี่ย Proxmox มันได้ถูกจับตามองและถูกใช้งานโดยลูกค้าในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งพื้นฐานของมันเนี่ยมันก็มาจากอะไรล่ะก็ KVM ของ Linux ดังนั้นเนี่ยถ้าเคยทำ backup ของ Nutanix อยู่แล้วหรือตระกูลพวกนี้ผมก็เข้าใจว่ามันก็จะไม่ได้สิ้นเปลืองทรัพยากรในการ develop มากสักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นการ feedback ดีมากนะครับนะซึ่งมันจะ support Proxmox เนี่ยคาดว่า Q3 ปี2024นะครับ General availability for Proxmox VE support is expected in Q3 2024นี่ครับตรงนี้นะก็ Q3 นะ Q3 ของปีนี้นะก็น่าจะมิถุนาเป็นต้นไปไหมนะครับ Q1 ถึงมีนาไม่แน่ใจว่า Q ของเขาหมายถึงQ ของปีหรือเปล่านะ Q1 ก็ถึงมีนา Q2 ก็ถึงมิถุนา Q3 ก็ตั้งแต่กรกฎาถึงกันยาปีนี้ออกมาให้ได้ใช้ได้ทดสอบกันแน่นอนนะครับ Veeam เจ๋งมากที่ยอมรับฟังแล้วก็เปิดใจแล้วก็พัฒนาผมคิดว่า Veeam จะไปได้ไกลอีกมากกว่านี้และจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆออกมาหลังจาก Veeam เป็นผู้นำแล้วนะครับหลังจาก Veeam เป็นผู้นำแล้วนะครับ Veeam เองผมขอพูดนิดนึง Veeam เป็นผลิตภัณฑ์ Backup เป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะช่วยคุณป้องกัน ransomware ได้ครับพวกเราไม่ว่าคุณจะป้องกันองค์กรของคุณมากมายด้วยการซื้อนั่นนู่นนี่ต่าง security มากมายแต่ถ้ามันเกิดการโจมตีโดย ransomware แล้วคุณไม่มี backup อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่รอดผมกล้าคอนเฟิร์มว่าไม่รอดนะครับแล้วต่อให้คุณมี backup ถ้าคุณดีไซน์ไม่ดีนะครับ backup นั้นอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับและปัจจุบันการ backup ที่เขาให้ความสำคัญมากแล้วก็มุ่งเน้นนั่นก็คือ3211นะครับ111อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ Air Gap เทคโนโลยี Backup ที่มี Air Gap เทคโนโลยี Air Gap ที่เก่ามากในยุคของพวกเรานั่นก็คือ Tape Backup นะครับ CD มันก็คงเก่าเหมือนกันนะ DVD อย่างเงี้ยแต่มันพวกนี้มันเอาไปแล้วมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์นะครับและถ้าคุณต้องการทั้ง capacity และความเร็วเนี่ยแน่นอนมันจะเป็นเทปมันจะยากนะครับมันจะต้องเป็นดิสนะครับและเทคโนโลยีหนึ่งที่ Veeam เองเนี่ยมุ่งเน้นและทำก็คือ immutable backup นะ immutable backup นะครับ keep on premise and cloud backup for of Proxmox นะก็คือ immutability ซึ่งอาจจะเป็น immutability backup server storage ที่อยู่บน physical เลยอยู่องค์กรเราหรืออาจจะไปเช่าที่คลาวด์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะป้องกันโดยมีการ encrypt ข้อมูลเพื่อป้องกัน ransomware นะครับ
เพื่อที่ไม่ใช่ดิเอาใหม่นะความหมายก็คือว่า immutable backup เนี่ยมันเป็น storage ที่ป้องกันการ encrypt ข้อมูลโดยเจ้า ransomware เพราะหลักการของมันคือมันจะเขียนได้1ครั้งและหลังจากนั้นมันจะ protect ให้อ่านได้เท่านั้นและเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยเราจะป้องกันกี่วันกี่เดือนกี่ปีมันทำได้นะครับซึ่งอันนี้จะช่วยได้ในแง่ของการป้องกัน ransomware แต่แน่นอนว่าเทียร์ของการ backup การมีเทปก็สำคัญนะครับบางครั้งเราใช้หลากหลายแบบก็ดีเพราะหากเกิดช่องโหว่อะไรพวกนี้ขึ้นมาเราก็จะยิ่งอุ่นใจมั่นใจได้นะครับเนี่ยตัวนี้นะ immutability นะครับหรือ immutable backup เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะครับซึ่งหลายท่านไหนนะครับไม่ได้นะครับยังไม่ตื่นตัวนะครับคุณเข้ามาอ่านบทความนี้ what are immutable backup ได้เลยในเว็บ Veeam Backup ตามลิงก์นี้นะครับเนี่ยลิงก์นี้ได้เลยนะครับหรือคุณเซิร์ช what are immutable backups นะครับซึ่ง Veeam เขาก็จะมีคำอธิบายนะครับ why are immutable backup important เขามีหมดเลยนะครับมีทั้งกรณีตัวอย่างให้ดูหมดเลยเห็นไหมฮะโอ้สุดๆนะครับและแน่นอนว่าเมื่อกี้เลื่อนผ่านที่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้ป่ะ32100เห็นอยู่เมื่อกี้นะครับเนี่ย32110ด้วยเนี่ย32110นะครับก็นะครับ 3 copy เห็นไหมครับ3 copy Veeam เขาเป็น tools backup ก็จริงแต่เขาให้หลักการในการที่คุณจะ protect องค์กร protect data อันมีค่าขององค์กรของคุณซึ่งเขาก็จะพูดหลักการปกติเราทราบหลักการ321แต่มันไม่พอไงยุคนี้มันต้อง3211เขาบอก32110เนี่ยนะครับ there should be 3 copy of data นะครับ on two different media นะคุณต้องมี3 copy ของระบบสำคัญของคุณ production ของคุณต้องมี3 copy on two different media และในบรรดา3 copy เนี่ยอย่างน้อยคุณจะต้องมีรูปแบบการเก็บ2อย่างเช่นคุณอาจจะเก็บใน production คุณอาจจะเก็บลง storage ที่เป็น NAS backup คุณอาจจะเก็บลงบน tape backup หรือคุณอาจจะเก็บบน immutable storage เป็นต้นนะครับเป็นต้นนะมีเดียอาจจะต้องแตกต่างกันพูดถึงมีเดียนะก็คือถังหรือบรรจุภัณฑ์ที่จะใส่ข้อมูล backup โดย which one copy being off site อย่างน้อยใน copy พวกนี้คุณจะต้องเอามันออกไปจากออฟฟิศของคุณ off site ไปเลยนะครับสมมติ backup เสร็จคุณก็ take off site ไปเลยนะครับ which one copy being offline air gap or immutable ในหนึ่งตัวที่4นี้นะก็คือคุณจะต้องมี1 copy offline backup เสร็จปุ๊บคุณต้อง offline มันแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณไปย้ายไปอยู่ที่ไหนคุณจัดการได้โรเทตได้ air gap นะครับหรือ immutable ได้หมดคุณจะใช้คอนเซ็ปต์ไหน immutable ก็เป็นพวกดิจิตอลเป็นพวกเทปเป็นพวกดิสต่างๆได้แล้วทำเป็น immutable storage นะครับหรือ air gap ก็เป็นพวกเทปอื่นๆ and zero error นะครับ error with sure backup recovery และไอชุด backup ที่คุณ backup คุณต้องตรวจสอบว่ามันต้องเป็นการ backup ที่ success นะครับตรวจสอบถ้า backup ไม่ success หรือมี warning คุณต้องไปดูว่า warning มันคืออะไรและคุณต้องแก้ไขจาก warning หรือ error ให้เป็น successfully อย่างเดียวนะครับถึงจะชัวร์สำหรับการชัวร์ backup and recovery เป็นการ verification ในตอนท้ายเนี่ยไง Veeam เขานอกจากเป็น tools backup แล้วเขาให้หลักการแง่คิดต่างๆนะครับอันนี้ในแง่ของการป้องกัน ransomware เห็นไหมครับเป็น product ที่ทรงคุณค่าในสายตาผมนะและผมเองเวลาดีไซน์ให้ลูกค้าของผมเองผมก็ดีไซน์ Veeam นะครับเหมือนกับคนอื่นดีไซน์ไหมก็อาจจะเหมือนบ้างในแง่ของ product แต่วิธีการคิดวิธีการเข้าใจต่างกันนะครับผมบอกเลยความรู้และความเข้าใจและประสบการณ์มันทำให้แม้เราใช้กระบี่เล่มเดียวกันเอาพูดต่างกันอย่างแน่นอนนะครับพี่รักกล้าบอกงั้นเลยว่าผมเองเนี่ยมีลูกค้าระดับ Enterprise ที่ไว้วางใจและใช้อันเนื่องมาจากความยอมรับในความรู้เข้าใจและประสบการณ์ที่มีนะครับอันนี้ขอโฆษณานิดนึงแล้วกันนะโอเคนั่นแหละครับก็เอาข่าวดีมาบอกว่าVeeam
ใน Q3 ปี 2024 นี้ซึ่งก็จับตาในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยาเป็นต้นไปเขาจะ launch product นี้ออกมาท่านไหนที่กำลังมองว่าคุณจะเอาอย่างไรกับชีวิตตัวเององค์กรตัวเองจะย้ายจาก VMware มาเป็น Proxmox คุณจะต้องมี scenario ในการทำอะไรยังไงต่างๆนะเป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องไปตกผลึกและวางแผนนะครับถ้าจะไปจริงๆแล้วนั้นนะครับส่วนสำคัญก็คือเรื่องการดีไซน์ความสามารถที่ระบบ Proxmox จะต้องมี2ในแง่ของการรองรับ workload ที่จะย้ายจาก VMware มา Proxmox 3นะครับเรื่อง cluster เรื่อง high priority คุณจะต้องทำอย่างไร4เรื่อง network บน Proxmox ทำยังไง5ความคุ้นเคยกับ tools ที่คุณจะต้องเข้าใจ6ในแง่ของการ migration ทำอย่างไร7นะครับการดูแลระบบหลังจากที่คุณย้ายไปรวมทั้งความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้สำคัญมากพอสมควรและหลังจากนั้นก็เป็นการ operation แบบ daily operation นะครับแล้วก็ถ้า integrated กับ software Veeam ถ้าตอนนั้นที่มาก็เป็นเรื่องเพิ่มเติมนั่นแหละครับก็เอาความรู้มาฝากนะครับความรู้พวกนี้มันเป็นอะไรที่แบ่งปันกันได้แล้วก็ผมก็ให้คำชี้แนะแนวทางเบื้องต้นว่าคุณต้องปรับตัวเตรียมการอย่างไรนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วตอนแรกกะว่าจะพูดสัก20 นาทีซัดมาสัก40 นาทีโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าก็ถือว่าเอาความรู้มาแบ่งปันกันอย่าลืมนะฝากกด subscribe ช่อง Tech Adopt แล้วก็ท่านไหนที่คิดว่าความรู้ที่ผมเอามาฝากนี้เป็นสิ่งที่ดีมากอยากสนับสนุนก็กดจอยmembership นะครับอยากจ่ายเป็นเหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt หรือ VIP ก็ตามแต่ท่านสะดวกนะครับท่านไหนที่ซัพพอร์ตมาก็ขอให้ได้บุญกุศลเช่นเดียวกันลูกหลานมีสติปัญญาปราดเปรื่องทุกคนขอบคุณครับเจอกันในคลิปต่อไป